สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเจนเซียนะคะก็วันนี้เรามาทำลุคนี้ลุคที่อยู่ในคลิป Favorite ที่มีคนรีเควสต์มานะคะก็จะเป็นลุคสีชมพูนัวๆขึ้นกล้องแบบนี้เลยนะคะมันน่ารักมากจริงๆลุคเนี้ยทุกคนแล้วก็มีเทคนิคแน่นมากๆเลยถ้าใครชอบนะคะก็ไปดูกันเลย ลุคนั้นนอนนั้นจะใช้ลิปมันของ Hermes อันนี้นะคะมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยแต่ว่าทาไปแล้วมันเป็นสีชมพูเลยSkin Setting Tone Correcting Base ของจงแซมุนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นซิก้าแคร์ก็คือสีเขียว เพราะว่าเจนแบบเห็นปะผิวมีความแดงชัดมากก็ต้องใช้เบสเขียวในการช่วยนิดนึง คือเขาบอกว่าให้ทาตรงจุดที่แดงใช่ปะเจนก็คือแดงทั้งหน้าก็ทาทั้งหน้าเลย ต่อไปเดี๋ยวมาลงพื้นกันวันนั้นใช้ตัวนี้นะคะ YSL All Hours นะคะ Luminous Matte เจนใช้ LC5 จะแต้มไปแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวใช้แปรงแบบเนี้ยเป็นแปรงแบบบัฟนิดนึงในการช่วยเกลี่ยคือชื่อก็คือ Luminous Matte ใช่ไหมทุกคนผิวมันก็จะได้แบบความวาวอยู่ได้ความเป็นแสงแต่ว่าก็ให้ความแมตต์นะคะมีข้างที่ลงแล้วนะคะแล้วก็ข้างนี้ยังไม่ลงแปรงตัวนี้มันไม่ได้ให้ฟินิชที่แบบแน่นอะไรมากนะมันจะให้ผิวแบบบางๆมากกว่าต่อไปมาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะอันนี้เป็นของลูน่านะของเกาหลีเดี๋ยวเริ่มจากกดรอยสิวก่อนแต่เขาบอกว่าตัวนี้ปกปิดกริบแล้วก็เขาบอกเป็น Hourglass เกาหลีไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยใช้ Hourglass แต่ว่าเท่าที่อ่านรีวิวมาก็น่าจะเป็นแนวนั้นนะเพราะเคยอ่านมาว่า Hourglass คือพิกเมนต์แน่นมากใช่ปะตัวนี้ก็คือแปะนิดเดียวแล้วก็กบได้เยอะมากเหมือนกันแล้วก็ใต้ตานิดนึงใต้ตาเดี๋ยวเจนใช้แปรงอย่างนี้นะคะในการช่วยกบคือทุกคนเจนะไม่รู้นะว่าแปรงเนี้ยคือรุ่นอะไรเพราะว่าตอนเรียนแต่งหน้าพี่ตักให้มา ก็เลยไม่รู้แบบ no idea เลยว่าแบบมันคือรุ่นอะไรแต่ว่ามันใช้กบคอนซีลเลอร์ใต้ตาดีมากวันนี้เจนก็มากบสิวต่อเลยเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนแอปพลิเคเตอร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำสีอย่างนี้นะคะมาช่วยตบเสร็จใต้ตานิดนึงนะคะใช้ Eclipse Blur Powder Pack นะคะแล้วเจนขอเกลี่ยตรงที่มันครีสออกก่อนนะคะกดลงไว้นะคะที่จะใช้แป้งเซ็ตมันจะได้ไม่เป็นคราบก็เซ็ตลงไปเลยนะคะลงคอนทัวร์นะคะของ Fenty Beauty สี Amber เหมือนเดิมไปเจอคลิปที่พี่สาวเกาหลีคอนทัวร์แล้วเขาทำแบบนี้ทุกคนทำแบบนี้แล้วก็ใต้คางอีกทีนึงคือตรงนี้คือกรามเราใช่ปะทาตรงกรามขยับขึ้นมานิดเดียวนะก็คือตรงกรามแล้วก็แบบตรงนี้ลงมาแล้วก็ใต้กรามอีก1 ขีดเขาใช้แบบฟองน้ำเกลี่ยแล้วมันจะได้แบบคอนทัวร์ที่สุดๆมากมันทำให้มิติตรงเนี้ยกลับมาแบบสุดๆอะเอาจริงอะคือจำไม่ได้ว่าวันนั้นแต่งยังไงพอมีแบบภาพจำบางโปรดักต์ว่าโอเคอันนี้ใช้นะแต่ว่าจำไม่ค่อยได้เพราะวันนั้นอะรีบแต่งแล้วก็รีบอัดคลิปแล้วก็คิดแล้วว่าต้องมีคนขอลุคนี้แน่ๆมันก็มีจริงคือเวลาเราแต่งหน้าเรารีบๆแบบมันจะชอบออกมาดีอะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้ฉันไม่ได้เฉดเยอะมากแล้วก็หน้าผากตรงนี้นะคะนิดเดียวพออันนี้มันเป็นฟองน้ำแบบแน่นๆนิดนึงอะของคอเซลนะคะแต่ว่าเจนได้แถมมาโอเคมิติพอกลับมาแล้วเดี๋ยวเอาที่มันติดที่ฟองน้ำมาไล่จมูกนะคะเบาๆพอต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งตาก่อนนะคะเดี๋ยวใช้ eye primer ของ Fenty Beauty ก่อนเจนจะเอาลงหลังมือก่อนนะลงที่ตานะคะเน้นตรงกลางตาแล้วก็เลยครีสขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไล่ๆนะคะไม่ต้องลงเยอะนะเวลาลงเยอะอะ
มันเป็นดวงทุกคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะ Milk Mother Flutter Blusher นะคะแล้วก็จะใช้แปรงแบนๆนี้นะคะกดสีนะคะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะไล่ขึ้นไปแบบสูงหน่อยได้เลยนะเพราะว่าพิกเมนต์ที่อยู่ตรงสูงๆไม่ค่อยชัดแล้วมันจะไปชัดตรงใกล้ๆกับขอบตาบนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราแต่งตาที่เหลือเสร็จอะสีมันจะโดนบังไปเยอะมากทุกคนเราก็จะค่อยๆกดนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ที่เอาสีส้มลงก่อนเนี่ยเพราะว่าเปลือกตาเราขำไงเราเอาความส้มมาปิดความขำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงสีชมพูนะคะไม่งั้นสีชมพูจะไม่ชัดเลยทุกคนลงใต้ตาด้วยนะคะใต้ตาจะเริ่มลงจากหางตาตรงนี้แล้วก็ลงมาที่หัวตาอย่างนี้เลยต่อไปใช้ตัวนี้นะคะจงแซมุน Color Peace Blush สี Blending Peony นะคะจะเป็นสีชมพูเราใช้ชมพูนี้นะคะถ้าใครผิวเข้มกว่าเจนก็ใช้ชมพูที่ชัดกว่านี้นะอันนี้มันอาจจะอ่อนไปก็กดเลยค่ะกดทับสีส้มมันก็จะเห็นความชมพูขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยไล่ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมเราจะทาไปเป็นแบบครึ่งวงกลมอย่างนี้นะทุกคนพวกหนูเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปั่นมาค่ะแล้วมันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็เอามาลงใต้ตาด้วยนะคะคิดว่าวันนั้นแต่งอย่างนี้นะแต่ไม่ชัวร์ไปดูรูปมาพยายามไปแกะว่าตัวเองแต่งอะไรมาเพราะว่าจำไม่ได้แต่คิดว่าใช่ค่อนข้างมั่นใจว่าใช่แล้วก็ต่อไปจะสลับมาเป็นแปรงเล็กๆอย่างนี้นะคะสลับเป็นพาเลตนี้ของเปียเป็น Final Shadow Palette Sequin Combo ใช้สีชมพูนี้นะคะลงชิดขอบตาบนคือมันเป็นสีชมพูที่มีความตุ่นแล้วก็น้ำตาลขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ลงหางตาตรงนี้ด้วยนิดนึงโอเคสีแมตต์เราเสร็จแล้วนะคะก็ใช้แปรง blending blush แบบนี้นะคะช่วยเบนตรงขอบค่ะ eyeliner ต่อไป eyeliner นะคะอันนี้เปียเนวาไดสีแมตต์บราวน์นะคะตรงที่พอลืมตาแล้วมันเห็นความต่างนะคะคือถ้ากรีดจากหน้าสุดอะมันไม่ได้เห็นความต่างเท่าไหร่ทุกคนเป็นสกรีดหัวตาจนมาถึงหางอย่างนี้เลยนะแล้วก็พอถึงประมาณกลางตาจะยกมันขึ้นมานิดนึงทุกคนเลยแปลว่าจะเว้นช่องไว้นิดนึงที่ว่างเนี่ยเห็นปะเพราะว่ามันจะหลอกทำให้ตาเราดูโตขึ้นดูตาข้างนี้กับตาข้างนี้ก็เดี๋ยวใช้สีชมพูเดิมนะคะที่ใช้เมื่อกี้นี้ใช้กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะมาช่วยเกลี่ยนิดนึงแล้วก็จะแตะสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะเปียลัสโอเจลอายไลเนอร์นะคะเบอร์ 11มาวาดใต้ตากันนะคะมันทำให้ใต้ตาดูพอปขึ้นจะยิ้มก็ได้หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้เอาที่สะดวกแล้วก็วาดไปเลยแล้วก็ใช้รุ่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเบอร์ 13จะเข้มขึ้นเอาไว้ทำเงาเหมือนเดิมนะคะยิ้มนิดนึงแล้วก็ระบายเงาไปเอาแค่ช่วงกลางตาก็พอนะคะทำอย่างนี้ด้วยนะคะจากใต้ตานะลากออกมาสร้างเงาให้เหมือนแบบตาเราดูโตขึ้นแล้วก็ตรงหัวตาตรงนี้นะคะทำให้ตาเราดูแบบโตขึ้นต่อไปมาดัดขนตากันนะคะใช้แป้งเช็ดโรนนิดนึงนะคะโรนแค่ข้างบนพอนะแล้วก็เอาให้โดนไฟสีน้ำเงินอย่าให้โดนยางข้างล่างนะหรือยางไหมแล้วก็เอามือแตะๆเช็คนิดนึงนะคะถ้ามันร้อนไปเดี๋ยวมันลวกเปลือกตาก็ดัดนะคะดัดแล้วก็ขยับมือเวลาเราจะเช็คเมคอัพเนี่ยให้เอากระจกขึ้นมาข้างบนอย่างนี้แล้วก็เช็คนะคะโอเควันนี้มาสคาร่าจะใช้เหมือนวันนั้นเลยก็คือเปียเนเวอร์ไดนะคะสีดำแบบช่วงแล้วค่ะนี่จะเน้นจับแค่ตรงกลางตาก็พอนะคะทุกคนถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ยาวพอก็เติมได้นะคะเจนก็ยังจับไม่เก่งหรอกทุกคนเอาจริงตอนเวลาแต่งหน้าเจนเรียนแค่จับช่อขนตาปลอมไม่ได้เรียนจับช่อขนตาจริงแต่ว่าก็เอามาประยุกต์วันนั้นใช้กลิตเตอร์อันนี้นะคะ20 Wendy คนถามเยอะมากตรงนี้
ให้มันดูแบบวิบวับขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงตรงเอเกอร์โซที่ทำเมื่อกี้เราก็จะใช้กลิตเตอร์จากพาเลตนี้นะคะโรมานสีแพมพาสการ์เดนเห็นป่าวว่ากลิตเตอร์มันใหญ่มากช่องที่ 2เราจะใช้แป้งเล็กๆแบบนี้นะคะในการจับน้องกลิตเตอร์ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอามาลงบริเวณกลางใต้ตานะคะก็จะวิงวับแบบนี้เลยนี่ตาข้างนี้เสร็จแล้วตาข้างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขอลงมาสคาร่าตรงกลางตาขนตาล่างนิดนึงนะคะจะใช้เคสนะแล้วก็ใช้สีอ่อนสุดก่อนแล้วก็ใช้กับแปรงหัวตาเลยมันเริ่มเขียนจากกลางคิ้วนะคะแล้วก็หางหรือจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเคสอันนี้นะคะเคสอันนี้สีLB1 นะคะน่าจะ light brown ขีด 1จะเขียนตรงกรอบคิ้วก่อนนะอย่างนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ตรงที่มันอ่อนๆก็ผมเลยค่ะอย่างนี้มันก็จะได้คิ้วที่อ่อนนะคะคือเกาหลีเขาจะเป็นคิ้วอ่อนคิ้วทุกคนเห็นก็จะเป็นคิ้วเกาหลีแล้วก็จะตรงๆหน่อยลงแป้งหนึ่งนะคะแป้งใช้ของ Eclipse เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะใช้แป้งจะลงเบาๆแล้วก็แก้มนะคะเดี๋ยวจะใช้สีนี้ของมิ้วเมื่อกี้ที่ทาตาผสมกับอันนี้ไปเลยผสมกัน2 อันนะคะแล้วก็จะใช้แป้งแบนๆอย่างเงี้ยนะคะของจองแซมมุนเจนจะเน้นแตะสีอ่อนนะคะอันนี้จะเอาลงเป็นแบบเบสแก้มก่อนเฉยๆยิ้มนะคะแล้วก็กดให้มันเป็นกลมๆแล้วก็กระจายออกไปอย่างนี้นะคะขั้นต่อไปจะใช้ Oh My Blush เบอร์ 2นะคะสีมิลเชคมันจะเป็นสีชมพูที่ชัดขึ้นมาอย่างนี้แปรงกลมๆแบบนี้นะคะที่การก็คือกดลงไปเลยกดอย่างนี้กดเอาแค่ตรงปลายแปรงจิ้มบริเวณแก้มตรงนี้นะคะตรงกับตาดำของเราเวลามองตรงเราก็มองตรงก่อนนะคะแล้วก็กดแล้วก็หมุนกดแล้วก็หมุนกดแล้วก็หมุนอย่างนี้นะคะทุกคนเวลาถ่ายรูปอะมันจะพ็อปมากกันเนี่ยลุคนี้คือแต่งมาถ่ายรูปได้เลยแต่งถ่ายรูปคือสวยมากนี่ใครที่แบบสีผิวไม่เหมือนเจนอย่างเช่นผิวเข้มกว่าอะไรเงี้ยก็หาเครื่องสำอางที่มันเข้มกว่าเจนนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเจนรู้ว่าเจนผิวค่อนข้างอ่อนแล้วบางคนอะถ้าซื้อตามเจนมันอาจจะอ่อนไปไงก็ลองหาเป็นโทนเดียวกันก็ได้ค่ะถ้าชอบโทนสีที่เจนใช้แล้วก็หาโทนเดียวกันแต่ว่าเพิ่มความชัดเพิ่มพิกเมนต์ขึ้นมานิดนึงวิธีการก็คือเจนกดอย่างเงี้ยแล้วเจนก็หมุนกดหมุนมันจะได้แก้มที่แบบน่ารักมากทุกคนดูมันจะเหมือนลุครับปริญญาเจนเดี๋ยวเจนขึ้นให้ดูอันนั้นเจนแต่งเองนะทุกคนหลังจากที่พี่ตั๊กกุลิศลาไปกับขึ้นไอจีเขาสอนเจนก็แต่งเลยแล้วก็ได้ลุคนั้นซึ่งสวยมากสวยกว่าวันที่จ้างช่างอีกคนนึงแต่ง คือแบบอันนี้เจนไม่ได้พูดเองนะคือคนรอบตัวบอกว่าเฮ้ยมันดูดีกว่าจริงๆอะไรเงี้ยใช้แปรงที่ลงสีพื้นนะคะเกลี่ยตรงขอบๆนิดนึงแต่เจนว่าแบบนี้ถ่ายรูปออกมามันจะกำลังน่ารักนะคอนทัวร์ใช้ของเปียเหมือนเดิมนะคะก็แบบฝุ่นก็ลงแค่นิดนึงพอวิธีการลงคอนทัวร์ของเกาหลีอะคือเขาจะไม่แบบเข้ามาเยอะอย่างนี้นะเขาจะอยู่แค่กรอบๆหน้าเนี่ยแล้วก็เก็บกรอบหน้าเยอะเลยต่อไปใช้แป้งเบนดิ้งบัชอย่างเงี้ยนะคะใช้กับสีอ่อนสุดเป็นสีแบบอมเหลืองอ่อนๆแล้วก็มาคอนทัวร์จมูกกันวันนั้นที่เรียนมาพี่ตักสอนอย่างนี้ก็คือให้คอนทัวร์อย่างนี้เป็น3 เหลี่ยมอย่างนี้นะคะอันนี้ถ้าใครเป็นแบบทรงจมูกเยอะแบบเจนนะคอนทัวร์แบบนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ที่เหลือก็เก็บปีกจมูกนะคะเขาบอกว่าคนเกาหลีอะเขาจะไม่คอนทัวร์ถึงตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าแบบมันจะทำให้ดูไม่เด็กแต่ว่าเจนถ้าคอนทัวร์ถึงตรงนี้เจนก็จะเอาเลยนิดเดียวแค่ให้มันดูแบบเชื่อมกันนิดนึงเราใบปากเรามีสีปากเป็นสีชมพูบานเย็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราใช้ชมพูแดงเข้มๆหน่อยนะคะของ Espor นะลงตรงกลาง20 Wendy Gloss อันนี้นะคะสี Twinkle Tails นะคะลงกลางปากจำไม่ได้ว่านั้นลงไฮไลท์หรือเปล่า
แต่ว่าลงนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วลงจมูกนะคะ อันนี้ใช้ของ Eclipse นะคะ Light on Me Highlighter เบอร์ 02 Candy Light นะคะ จะลงปลายจมูกแล้วก็ตรงนี้อันนี้นะทุกคนลุคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวันนี้ที่เจนถ่ายคลิป Favorite เจนใช้ไฟ artificial ช่วยนะคะก็เลยอาจจะมีความต่างกันนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไฟมาตั้งให้ดูนะว่าเป็นยังไงคิดว่าเป็นอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่เหมือนว่าเดี๋ยวก่อนนะจำได้วันนั้นปัดคิ้วอะค่ะไม่ ใช้นี่นะคะยังก็ได้เหมือนเดิมแต่ว่าเกี่ยวๆนะเดี๋ยวจะซับน้องออกนะคะเริ่มจากกลางคิ้วนะคะเจนเอาสปูรี่มาช่วยปัดอีกทีละโอเคทุกคนคิดว่าคือลุคนี้แหละวันนั้นต้องใช่แล้วแหละไหมโอเคทุกคนอันนี้ก็เป็น finish look นะคะเป็นลุคที่แบบแต่งไปงานได้สบายๆเลยว่าจะเป็นงานแต่งงานรับปริญญาอะไรก็ตามงานบายเนี่ยได้หมดเลยนะทุกคนถ่ายรูปขึ้นมากๆถ้าใครไม่ได้ชอบโทนสีชมพูเป็นพิเศษเนี่ยก็เอาเทคนิคไปใช้แล้วก็เปลี่ยนโทนสีเอานะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ไปเจนด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยเจอกันนะคะมีวันที่ดีนะ